ำกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกดื่มน้ำนะครับเริ่มแรกก็มาร์กเส้นก่อนนะครับที่เราจะตัดแล้วก็ตัดนะครับตามเส้นนั้นก็ถอดฝาเจาะรูนะครับใช้สว่านเจาะจากนั้นก็ใช้ที่เปิดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับอันนี้มันจะเข้าไปมันจะติดนะครับเราต้องพับงอหน่อยอย่างนี้นะครับพับงอให้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาวางใส่ในนี้นะครับอันนี้เป็นตัวกั้นนะครับไม่ให้มันหลุดจากฝามันก็เสียบเข้ารูนี่ก็มัดเป็นปมหน่อยนะครับให้อยู่ให้เวลาดึงเนี่ยมันไม่หลุดจากนั้นก็นี่ครับก็จะได้แล้วที่แขวนแล้วก็ใส่น้ำนะครับๆ